สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะกุ๊กไก่มีเมนูพาสต้ามานำเสนอนะคะเป็นอาหารอิตาเลียนที่ง่ายแสนง่ายแล้วก็อร่อยนะคะส่วนประกอบวันนี้มีแค่2อย่างเท่านั้นเองสปาเกตตี้ใครจะใช้พาสต้าอะไรก็ได้นะคะแล้วก็พริกดองน้ำมันมะกอกที่กุ๊กไก่เคยทำไว้นะคะต้มน้ำนะคะเตรียมต้มสปาเกตตี้ปิดฝา น้ำเดือดแล้วนะคะใส่เกลือค่อยๆใส่ลงไปนะเดี๋ยวมันฟูขึ้นมานะคะแล้วก็สปาเกตตี้ของเราที่ต้องใส่เกลือนะคะเพื่อให้เส้นมันมีรสชาตินะคะมีรสเค็มขึ้นมาสักนิดหนึ่งเวลาในการต้มพาสต้าแต่ละชนิดนะคะเขาจะมีเขียนบอกไว้อย่างอันเนี้ย8 นาที8 นาทีอันเนี้ยคือพาสต้าแบบอันเดนเตก็คือกรุบๆข้างในนะถ้าใครอยากได้พาสต้าที่นุ่มลงมาสักนิดนะคะให้ต้มเกินไปประมาณ2 นาทีจากที่เขาเขียนนะคะเมื่อพาสต้าได้ที่นะคะให้เทน้ำออกไม่ต้องให้เสด็จน้ำนะคะที่เนี่ยเวลาทำพาสต้าเขาจะเหลือน้ำแบบน้ำต้มของมันไว้นิดนึงแล้วก็พริกดองของเราใส่แค่ไหนบอกมาลูกตาเท่าไหร่เอ่ยพาสต้าสำหรับ1 คนลูกคนเดียวก้มมาดูก้มมาดูนิดหน่อยก็ได้ อีกหน่อยใส่พริกตามใจชอบค่ะเสียบแซ่บใครชอบเผ็ดมากใส่มากพอก่อนใช่ไหมแล้วก็คลุกให้เข้ากันนะคะในการทำพาสต้าที่นี่นะซอสทุกซอสนะคะไม่มีเอามาราดนะคะต้องคลุกหมดนะต้องเข้ากันให้หมดนะคะคลุกให้เข้ากันหอมไหมจมูกยาว ไม่ได้กินมานานไงนี่พริกโรยหน้าพริกโรยหน้า10 9 8 7มือสั่น 6 5 4 3 2 1เย้เลย น่ากินป่ะลูกน่ากินไหม น่ากิน น่ากินมากลองทำกันดูนะคะ ง่ายไม่ยากเลยนะ แบบนี้นะคะใช้พริกป่นกับกระเทียมสับก็สามารถเอามาผัดกับเส้นพาสต้าได้นะคะ ลาทุกคนไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีครับ